สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับวันนี้สักนะสังก็มาแนะนำวิธีการเพาะพันธุ์ปลาชักเกอร์นะครับโดยเราจะเริ่มจากสเต็ปง่ายๆก่อนนะเอา L144 เนี่ยสเต็ปง่ายสุดนะครับเพาะง่ายซื้อง่ายขายคล่องนะฮะเวลาเพาะพันธุ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แค่ไปซื้อตัวผู้ตัวเมียมานะครับแล้วตัวเมียมันไปไหนแล้ววะเราก็เอาไว้ในตู้อย่างนี้นะส่วนมากผมจะเลี้ยงไว้ในตู้แบบตู้แม่น้ำแบบนี้แหละนะครับแล้วก็เอาบ้านนะครับอันนี้เป็นบ้านหมอแคะนะซื้อไว้นานแล้วทีนี้เอาเป็นท่อปลาชักเกอร์บางทีปลามันไซส์ใหญ่แล้วอ่ะมันเข้าลำบากไงก็เลยเอาไปในบ้านหมอแคะมานะครับตอนนี้พ่ออีกตัวผู้นะครับมันก็เลี้ยงลูกมันอยู่ในเนี้ยนะเดี๋ยวเราเอารูปให้ดูแล้วกันเพราะว่าไม่มีไฟส่องเข้าไปไม่มีไฟส่องเข้าไปมันมืดนะฮะมันมืดมันไม่มีไฟส่องเข้าไปตัวผู้นะครับตัวผู้จะมีหนวดนะตัวเมียไม่มีหนวดนะแต่ถ้าพันธุ์อื่นเนี่ยจะแยกยากนิดนึงแบบบางพันธุ์พวกไฮแพนเนี่ยมันไม่ได้มีหนวดยาวออกมาใช่ปะอาจจะต้องดูหนวดที่ข้างแก้มตรงเหงือกมันอะไรเงี้ยหนามที่ครีบหน้าครีบคู่หน้านะครับถ้าต้องดูตรงนั้นก็ดูยากเหมือนกันนะเอาจริง165ผมก็เพาะได้นะแต่ว่าเพาะแบบบังเอิญนะไม่ได้ตั้งใจแบบ144มันก็ไม่ค่อยขยับนะจริงๆมันไม่ได้ยากอะไรนะครับพอชักเกอร์เนี่ยคือปล่อยเข้าไปอ่ะเดี๋ยวมันก็ไข่เองของมันน่ะแหละนะก็ทำน้ำให้มันประมาณอเมซอนหน่อยอ่ะอันนี้คือพ่อเขาจะคอยนี่นะครับคอยพัดน้ำให้ไข่นะเดี๋ยวเราไปหาไฟฉายมาฉายดีกว่าเดี๋ยวเราลองฉายไฟเข้าไปดูมันจะเห็นไหมคือเราก็ปล่อยเขาอยู่กันแบบบางทีบางทีเขาก็เพาะกันเป็นโคโลนีหลายตัวนะครับก็ปล่อยไปหลายคู่แต่ตู้นี้ผมปล่อยคู่เดียวจริงๆมันไม่ได้อยู่ตู้นี้อันนี้ย้ายมานะอันนี้ย้ายมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่อยๆเล่านะจริงๆถ้าจะลองเพาะอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นตู้โล่งๆนะครับมีขอนมั่งแล้วก็ใส่ถ้ำไป2-3 อันอะไรเงี้ยนะเราก็ปล่อยเขาไป2-3 คู่อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำปกติมีเลี้ยงพวกปลาฝูงบ้างเล็กน้อยนะครับให้มันไอปลาฝูงพวกนี้มันดีอย่างมันจะคอยเรียกว่าอะไรกินเศษอาหารที่ปลาชักเกอร์กินเหลือนะฮะหรือจริงๆจะให้มันกินแต่กินวอลก็ได้แต่ผมว่าถ้า L144 กินวอลขึ้นไม่ทันกินนะก็ต้องให้อาหารเสริมเงี้ยมีพวกปลาแพะเนี่ยไม่ยุ่งกับลูกปลาชักเกอร์ปลาเซต้าไม่ยุ่งกับปลาชักเกอร์แน่นอนห้ามเซเวเรียแม่งไล่ตบไล่กินลูกปลานะครับถ้าพวกแพะพวกคาร์ดินานนีออนไฮเพโซไบคอนตัวปกติที่เลี้ยงกันตุ้มไม้น้ำอะไรเงี้ยได้มีกุ้งนะครับมันจะคอยกินเศษอาหารให้นะฮะแล้วเดี๋ยวพอมันไข่เนี่ยตัวผู้ก็จะดูแลไปไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะคอยโบกพอมันวางไข่เสร็จตัวเมียมันจะออกไปแล้วก็เป็นตัวผู้อยู่ดูแลไข่นะฮะมันก็จะเวลาสังเกตว่ามันไข่เมื่อไหร่ก็คือตัวผู้อยู่ในถ้ำไม่ออกมาเมื่อนั้นแหละนะครับก็จะไข่แล้ว
ไอตัวผู้มันจะคอยดูนะอันนี้ผมยกมาจากตู้ปลาแพะนะครับ ยกแบบไม่พ้นน้ำนะเอาแก้วมาใส่แล้วก็ช้อนมาเลย แต่ไม่ได้ตัวพ่อด้วยตอนแรกกลัวพ่อมันทิ้งรังพอมาอยู่ตู้นี้มันก็ยังกลับมาดูแลรังมันเหมือนเดิมนะก็ดีเลี้ยงเก่งจะเห็นยากนิดนึงเพราะว่าผมไม่อยากไปพลิกขึ้นมานะแต่ไข่มันก็เริ่มไอ้นี่แล้วแหละเริ่มเป็นตัวแล้วนะครับให้พ่อมันดูแลดีที่สุดแต่บางตัวมันก็ไม่ดูนะมันแล้วแต่ตัวบางตัวมันก็มีสัญชาตญาณดูแลดีนะครับนี่แหละประมาณนี้แหละพอไม่ยากแต่อยู่ที่ว่าไปหาตัวที่มันดีๆมาตัวที่มันสมบูรณ์อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากเขาจะขายตัวเล็กไงเราก็ต้องมาขุนเอาไม่แนะนำให้ผสมข้ามสายนะครับคือมันเป็นพันธุ์เดียวกันหมดตาฟ้าตาฟ้าตาดำตัวเผือกตาแดงตัวเผือกตาฟ้าครีบยาวครีบสั้นสีแดงคาริโก้อันใหม่อะไรดากอนกรีนดากอนไม่แนะนำให้ข้ามนะครับถ้าข้ามจะกลับไปเป็นตัวดำตาดำตัวแรกนะครับเหมือนกุ้งนะครับมันเป็นยีนด้อยนะฮะก็ถ้าจะสับสายแต่ยังไม่เคยลองว่าเอาตัวที่เป็นลูกตาดำตัวดำที่ข้ามกันกับมาผสมแล้วมันจะมียีนพวกนั้นไหมไม่แน่ใจนะยังไม่ได้เคยลองนะครับคือเราก็ต้องทำต่อส่วนมากคือถ้าเราจะขายเลยมันต้องทำต่อเลยไม่งั้นมันไม่มีทางทันนะพวกนี้ไม่เหมือนกุ้งไงกุ้งไปตีกลับก็ยังพอรอได้แต่อันเนี้ยไม่ได้นะเพราะว่ามันนานนะครับนานก็มีแต่ต้องทำต่อนะอนุบาลลูกยังไงนะครับอนุบาลยังไงบอกเลยนะว่าถ้าเอาแบบไม่ตายเลยนะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้คือลูกชุดก่อนนะครับลูกชุดก่อนที่เกิดมานะเราไม่ได้แยกมาอนุบาลนะครับผมเลี้ยงรวมกับพวกปลาแพะเลยนะครับก็ไม่มีตายนะเขาเรียกว่าอะไรนะอัตราการตายต่ำมากนะครับคือให้เขากินตะไคร่ตามธรรมชาตินะฮะแต่ทีนี้บางคนอาจจะรีบขุนคือผมเคยให้หลายๆแบบแล้วมันก็ท้องอืดตายนะผมก็เลยเซฟรุ่นนี้ผมเลยเซฟให้เขากินตะไคร่หรือไม่ก็เมดากะซองทองนะฮะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันได้กินเมดากะซองทองบ้างหรือเปล่าเพราะว่าปลาอื่นมันก็คือมันต้องมีปลาอื่นบ้างในตู้มันจะได้แบบไม่อาหารเหลือเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องไม่ใช่ปลาแบบกินจุคือมีปลาอื่นในตู้อย่างเงี้ยเพื่ออะไรหนึ่งเพื่อทำให้เกิดตะไคร่อื่นๆกินวอลหรือตะไคร่อื่นๆให้ลูกปลาชักเกอร์กินนะฮะแล้วก็อย่างที่สองคือช่วยเป็นปลาที่เก็บเศษอาหารเวลาเราให้อะไรอย่างเงี้ยให้ลูกปลาชักเกอร์เหลือๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะได้ไม่ท้องอืดตายนะคือควรจะมีปลาอื่นบ้างในตู้แล้วไอ้พวกปลาแบบเนี้ยมันไม่ทำร้ายปลาลูกปลาชักเกอร์อย่างเงี้ยเราจะมีทั้งกุ้งแคะมีเล็บมือนางมีปลาแพะสารพัดนึกนะฮะมีลามิโนสอะไรเงี้ยพวกนี้ไม่ยุ่งกับพวกลูกชักเกอร์อยู่แล้วนะฮะพวกนีออนกรีนีออนอะไรเงี้ยปลาสอดพอได้อยู่นะครับคือช่วงแรกๆที่มันเกิดเนี่ยมันจะอีกเรื่องหนึ่งนะห้ามตู้ใหญ่เกินไปนะครับเวลาเพาะปลาพวกปลาตระกูลนี้เนี่ยนะครับตู้อย่าเกิน24 นิ้ว24 นิ้วผมว่ากำลังดีที่สุดเพราะว่าไม่เล็กมากไม่ใหญ่มาก
เคยที่มันออกลูกอยู่ในตู้ประมาณ60 นิ้วเนี่ยคือมันคือพวกปลาชักเกอร์ที่มันเพิ่งออกมันมันจะเกาะอยู่กับที่นะคือถ้ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีตะไคร่ให้มันกินตรงนั้นนะมันคือตายนะเพราะมันไม่ย้ายที่เองนั้นเวลาถึงเราจะโยนอาหารให้มันอย่างเงี้ยจากที่เคยเลี้ยงในตู้60 นิ้วเนี่ยไซส์ฝอยๆเล็กกว่านี้นะคือมันไม่ลงไปหามันเกาะอยู่แต่กระจกอยู่เกาะอยู่แต่ตรงอย่างนั้นอ่ะนะครับคือมันไปหาอาหารไม่เจออ่ะเพราะว่าตู้มันใหญ่เกินไปเหมือนกับเวลาที่เราเลี้ยงกุ้งเลสบีนะครับถ้าเราเลี้ยงตู้ใหญ่เกินไปแล้วเลี้ยงกุ้งแค่หลัก10กุ้งมันหากันไม่เจอมันก็เลยไม่ผสมพันธุ์กัน ก็แบบเดียวนั่นแหละอันนี้ถ้าตู้มันใหญ่เกินไปมันก็ไปหาอาหารไม่เจอเพราะอย่าลืมว่าตัวมันเป็นปลาที่เกาะและมันเป็นปลาเล็กเนี่ยมันจะไม่ไปไหนไกลจากตรงที่รังพ่อแม่มันคือมันออกมาตรงนั้นอ่ะมันก็อยู่แต่เนี้ยคือไซส์ที่เริ่มว่ายมาข้างนอกแล้วนะครับก็พ่อแม่มันออกชุดใหม่แล้วอ่ะมันก็เริ่มโตแล้วแหละนะเนี่ยมันก็มีหลบอยู่เยอะอยู่นะครับตู้นี้คือผมไม่แยกจากประสบการณ์นะที่เคยแยกมาไม่เวิร์กคือเลี้ยงในตู้แบบแนวไฮบริดมีทั้งไม้น้ำบ้างมีทั้งปลาอื่นบ้างเงี้ยลูกกับไม่ตายแต่ที่ไปแยกเดี่ยวๆเนี่ยผมเลี้ยงแล้วลูกมันตายเพราะว่าอย่างที่บอกไงไม่มีตัวช่วยกินเศษอาหารไม่มีตะไคร่กินวอลขึ้นให้มันดูดคือบางตัวเนี่ยมันยังไม่กินอาหารเม็ดนะฮะบางตัวมันก็ยอมลงมากินฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีกินวอลไม่มีตะไคร่เขียวอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมันตายได้นะครับต้องบอกไว้ก่อนแต่อันนี้ลองใช้ APT Fix แล้วปลอดภัยกับซักเกอร์แน่นอนไม่ตายนะครับลองแล้วเพราะเมื่อวานหยอดตะไคร่ตรงเนี้ยฆ่าไอ้พวกเส้นทั้งสองหน้านะครับฆ่าพวกตะไคร่สองหน้าก็ตายเริ่มตายแล้วนะครับปลาชักเกอร์ยังปลอดภัยอยู่ยังไม่มีตัวไหนตายนะยังปลอดภัยอยู่คือส่วนมากก็ให้กินนี่แหละตะไคร่พวกนี้แหละนะครับคือต้องมีปลาอื่นด้วยนะครับแล้วเป็นปลาที่ไม่ดุร้ายอย่างปลาแพะเล็กอย่างเงี้ยปลาแพะเล็กๆปลาแพะไฮบริดมันก็เล็กใหญ่ไหมก็ไม่รู้แต่มันไม่ยุ่งอ่ะอันเนี้ยอยู่กับแพนด้ามันก็อยู่ได้นะครับมันก็แล้วก็ควรจะมีขอนมีหินอะไรเงี้ยให้ตะไคร่มันขึ้นนะผมไม่ค่อยแนะนำตู้ไม่มีรองพื้นนะครับให้มันมีรองพื้นบ้างก็ดีนะฮะมีทรายรองอย่างเงี้ยดีกว่านะครับเอาจริงๆตะกอนมันก็ไม่ได้ลงไปนะตะกอนนี่ดูดจากหน้าทรายขึ้นนะไอ้ทรายที่ผมแนะนำนะแต่ละยี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไอ้พวกที่เป็นหินไม่แนะนำคือใช้ได้ที่เป็นพวกหินกรวดแม่น้ำเล็กๆหรือเม็ดใหญ่ขึ้นมาหน่อยใช้ได้แต่ต้องขยันนะครับถ้าไม่ขยันก็ใช้ทรายละเอียดแบบนี้นะแต่ก็ต้องไม่ใช่ทรายแบบแน่นใช้แบบไอ้ควอตเบอร์เนี้ยหรือไม่ก็ไอ้ทรายร้านเนเจอร์บ็อกหรือทรายชิฮิลอสไม่ใช่เคซี่สโตนไม่ใช่ชิฮิลอสพูดผิดนะอะไรอย่างเงี้ยได้ทรายลาปาต้าได้แต่ลาปาต้าไม่คุ้มทุนถ้าใช้เพื่อความสวยงามของตู้ได้แต่ถ้าตู้จะตั้งมาเพาะโดยตรงไม่คุ้มอย่างแรงนะต้องเลือกดูกันแต่ถ้าเรามีตู้เดียวเรากะว่าโชว์ตู้นี้แม่งเลยลาพาต้าก็ลาพาต้าไม่ว่ากันแต่ถ้าบอกว่าทำเซตตู้10 ตู้เพาะปลาเราเอาทรายลาพาต้ามารองพื้นคุณสอบตกตั้งแต่แรกแล้วนะครับทางเศรษฐศาสตร์เพราะว่ามันไม่คุ้มเพราะมันก็ไม่ได้ว่าช่วยค่าน้ำหรือช่วยอะไรให้มันต่างจากทรายอันนี้ที่ใช้นะ
ก็มีขอนให้เขาหน่อยนะครับตะไคร่มันจะได้ขึ้นเขาจะได้มากินแล้วมีปลาอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะได้มีตู้มันจะได้เป็นระบบนิเวศมีชีวิตชีวาไงไอ้พวกเลี้ยงแล้วไม่มีปลาไม่มีกุ้งเลี้ยงไม้มันเป็นไปไม่ได้นะถ้าจะให้มันงามสวยมันเป็นไปไม่ได้มันต้องมีระบบนิเวศมีชีวิตชีวานะครับใส่ไปเถอะปลาเล็กพวกนี้มันไม่ได้ทำอันตรายใครนะนี่ก็เริ่มโตแล้วนะครับอันนี้เลี้ยงแบบไม่ได้ขุนมากนะเพราะว่าไม่อยากขุนมากนะค่อยๆให้มันในนี่ให้ค่อยๆมันโตอ่ะเพราะเวลาเคยขุนแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันท้องอืดตายแต่คุณเกียวแนะนำให้ใช้ซองทองอันนี้ก็ตู้นี้มันก็ให้ซองทองแหละกับปลาแพะตัวแพงนะครับไปขวดกระปุก700ก็ไม่มีตายนะก็ไม่มีท้องอืดแต่เมื่อก่อนนะให้ไอตัว algae wafer อ่ะมีท้องอืดตายนะครับแล้วก็มีน้ำเน่าตายเพราะว่าผมไม่ได้ลงปลาอื่นให้ช่วยเก็บเศษคือตัว algae wafer หรือตัว sinking wafer นะฮะถ้ามีแต่ปลาเล็กอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีเศษเพราะปลามันจะกินไม่หมดเม็ดแล้วมันก็จะเหลือเศษและไอเศษนั่นแหละนะที่จะทำให้น้ำเน่านะครับน้ำเสียดังนั้นเนี่ยความสำคัญของการมีปลาแพะนะฮะก็สำคัญอาจจะปิกมี่ก็ได้หรือจะแพนด้าก็ได้นะครับเป็นเมดกับปลาซักเกอร์อย่างดีนะฮะโดยเฉพาะพวกปลาซักเกอร์เล็กๆอย่างเงี้ยเป็นเมดดีมากนะฮะอันนี้ผมย้ายตัวพ่อแม่ไปแล้วนะครับกับพี่น้องมันที่เพิ่งกำลังอยู่ในไข่ผมยกออกไปแล้วเพราะว่าถ้าออกไปอีกก็แน่นตู้อะนะก็ย้ายออกไปก่อนเพราะตู้นี้ถ้ามันโตขึ้นมาไซส์พ่อแม่มันจริงก็ตู้ระเบิดได้เหมือนกันเพราะนี้ก็หลายสิบอยู่นะก็เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวเราพอมันเริ่มโตเราต้องค่อยๆตักแยกตักย้ายนะครับคือตอนแรกอ่ะลองเพาะมาหลายวิธีแล้วไม่เวิร์กวันนั้นที่ไปจับลูก183มาจากบ้านลูกค้าพอว่าปล่อยตู้แบบที่มันมีตะไคร่แบบเนี้ยลูกมันโตดีกว่าแล้วมันไม่ค่อยตายนะฮะก็รุ่นพี่ที่เคยเพาะพานาเมนต์เขาก็บอกเขาก็ทำให้กรีนวอลขึ้นเต็มอ่างเต็มบ่อนะแล้วค่อยเอาพานาเมนต์อย่างเงี้ยเอาลูกมันมาปล่อยเพราะเขาบอกพานาเมนต์นี่ยิ่งกว่าอีกพานาเมนต์นี่ไม่ขยับเลยนะคือมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเขาต้องเอาไอ้ปั๊มน้ำอ่ะมาเป่าไล่ให้มันกระเจิงเหมือนแบบเหมือนมีปั๊มช่วยเพิ่มกระแสน้ำอ่ะนะฮะไม่งั้นมันไม่ออกมากินคือพวกปลาชักเกอร์เนี่ยไอ้พวกพันธุ์กินตะไคร่เนี่ยจะมีปัญหาเนี่ยคือตอนที่มันเพิ่งออกมาอย่างเงี้ยมันกินมันก็ยังไม่ค่อยกินอาหารเม็ดเนาะมันต้องมีตะไคร่มีคีนวอลให้มันกินนั่นแหละหรือว่าใครจะเอาหินไม่แช่น้ำให้คีนวอลขึ้นแล้วก็หรือตะไคร่เขียวๆขึ้นแล้วค่อยเอามาให้ก็ได้นะครับไม่ผิดนะมีหลายวิธีแต่มีปลาเมดด้วยดีที่สุดนะครับแล้วก็ต้องเลือกปลาที่มันไม่ดุร้ายนะไอ้พวกหมอแคะตัดทิ้งไปเลยนะก็มีปลาแพะที่แบบตัวไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยอโรฟอยแพนด้าจูรี่สเตอร์ไบอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้มันไม่วุ่นวายนะก็เป็นเมดได้ที่ก็เป็นเมดได้อย่างดีนะแต่ถ้าพวก333นี่มันจะกินต้นไม้นิดนึงพวกใบแข็งๆแต่ตู้นี้ไม่มีอ๋อมีอเมซอนจำไม่ได้แล้วน้ำตาเทียนมันขึ้นวัวกระต่ายก็ขึ้นเบลอเลยนะอันนี้ตอนแรกผมลดไฟเหลือหลอดเดียวนะครับพอมีลูกปลาผมเลยใช้ไฟ2 หลอดโซเลต2 หลอด
เพื่อต้องการให้ตะไคร่เนี่ยมันขึ้นเยอะนะพวกปาล์มลูกปาล์มจะได้มีกินนะฮะคือเลี้ยงแบบไม่ได้ขุนอะไรเยอะแยะไม่ได้ขุนกะแบบเอาให้โตไวๆนะเพราะว่าลองมาแล้วมันไม่ค่อยเวิร์กกับตัวเรานะครับเลี้ยงแบบสบายๆเงี้ยมันรอดเยอะกว่าปัญหามีอยู่2 อย่างแหละอนุบาลลูกมันไม่ไปไหนแล้วก็ท้องอืดตายมีอยู่แค่นี้แหละนะฮะคือถ้าเลี้ยงให้มันมีตะไคร่ขึ้นมีกีนวอลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยปัญหาท้องอืดนี่น้อยกว่าเยอะนะฮะแล้วก็การมีปลาอื่นในตู้ด้วยอย่างเงี้ยดีกับทั้งตัวปลาลูกปลาด้วยแล้วก็ดีกับทั้งระบบด้วยนะครับเพราะมีคนช่วยเก็บเศษมีอะไรมีระบบนิเวศเกิดขึ้นอันนี้มันก็อยู่กันดีนะตู้มันได้แล้วแหละนะครับถามว่าถ้าอาหารอย่างอื่นมันเขาทานได้ไหมนะครับมันก็มีถ้าไม่ทานกินวอลก็เคยเห็นพวกเขาเอาผักกาดเอาแตงกวาผักกาดต้องเอาไปต้มเนาะมันจะได้เปื่อยๆนะแต่ถ้าแตงกวาก็เคยเห็นเขามาจิ้มแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากให้เพราะว่ามันเป็นเศษไปฟุ้งในตู้ไงก็เลยให้กินอันนี้ตัวแม่โผล่มาแล้วมันขี้เกียจทำความสะอาดนะเพราะว่าเราก็เปลี่ยนน้ำผมพยายามไม่เปลี่ยนน้ำเยอะเปลี่ยนน้ำแค่ทีละ1 ใน 3อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่เปลี่ยนเยอะเพราะว่าบางทีเปลี่ยนเยอะๆก็มีปัญหานะก็ช่วงเขาเนี่ยแม่เขาก็จะออกมาข้างนอกนะฮะแม่ก็จะไม่มีหนวดเลยแต่ถ้าพวก333นี่อาจจะต้องให้อาหารนะพวกไฮแพนอะไรพวกนี้ต้องให้อาหารนะฮะบางทีก็เคยเห็นน้องๆเขาให้ไส้เดือนให้อะไรกันนะแต่ก็ไม่ค่อยไอเนี่ยไม่ค่อยชอบไส้เดือนเท่าไหร่ผมแต่ส่วนมากพวกพันธุ์ที่มันกินเนื้ออะไรเนี่ยผมยังไม่ค่อยเลี้ยงจนออกลูกนะเพราะว่าส่วนมากก็ซื้อมาทีละตัวอะไรเงี้ยมันไม่เหมือน144ไงซื้อมาเยอะนะครับเพราะว่าเอากินตะไคร่ตู้นู้นตู้นี้ทีพอมันมีตัวโตขึ้นมาเป็นผู้เมียแล้วดูเขาจับคู่กันเราทีเราก็แยกมาอะไรเงี้ยนะอืมแต่พวกนั้นนี่เราบางทีเราก็ซื้อมาอย่างละตัวอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยไอเนี่ยไม่ค่อยได้จับคู่แล้วแบบบางพันแบบพวกโกลเด้นนักเก็ตซันชายอย่างเงี้ยกว่ามันจะโตเต็มที่โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยเนาะไฮแพนเราก็ไม่ค่อยได้ซื้อเท่าไหร่นะก็เลยประสบการณ์ก็อาจจะน้อยแต่พวกพานาเมนต์พวกอะไรเงี้ยยังพอไหวนะฮะแต่ถ้า144นี่คือเพาะกันประจำอยู่แล้วมีก็เพาะนะฮะมีก็เพาะเล่นๆกันเพาะในบ้านนี่แหละก็อย่างที่บอกนะครับคืออย่าข้ามสีนะคือถ้าจะทำต่อคือต้องทำอาจจะต้องไปซื้อถ้าอยากสับสายเนี่ยอาจจะต้องไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จากที่อื่นบ้างอะไรเงี้ยนะสับกันไปนะแต่ว่าอย่าทำข้ามสีนะเพราะจะกลับไปตัวเริ่มนี่ก็ยังดูลูกเขาอยู่นะไม่ค่อยได้ออกมากินอาหารเนี่ยถ่ายทิ้งไว้เต็มเลยกินอาหารไปแล้วก็กลับเข้าไปดูลูกเขาแล้วนะครับไม่ยากปลาซักเกอร์นะครับพันธุ์นี้ง่ายสุดละแต่ถ้าพวกซีบ้านี่แยกคู่เมียยากนิดนึงนะแต่จริงๆก็ทำ236ไปเลยตอนนี้สวยดี236นะฮะว่าก็อยาก
เอามาสะสมอยู่เหมือนกัน แต่ไม่รู้จะไปลงตู้ไหนดี เดี๋ยวลองลงตู้นู้นดูก่อนว่ามันแทะอเมซอนเยอะไหมถ้าไม่ค่อยแทะนะก็เลี้ยงกันยาวๆแล้วแทะก็ลองไปปล่อยตู้ใหญ่ คือเป็นคนที่เลี้ยงปลาชักเกอร์ในตู้ใหญ่แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาไงว่า ถ้าลูกปลามันออกมาเนี่ยก็อย่างที่บอกบางทีเราไม่รู้บางทีเรารู้แล้วแต่เราให้อาหารไปแต่ลูกปลาชักเกอร์มันก็ยังจะอยู่ตรงที่มันอยู่นั่นแหละนะมันก็เลยไม่ได้กินตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าตู้ที่ไซส์ที่เหมาะเฉพาะเงี้ย18 นิ้ว24 นิ้วอะไรเงี้ยเหมาะกว่าเพราะไม่งั้นมันหาอาหารไม่เจอนะแล้วถ้ายิ่งพันกินพืชนี่สบายทำกินวอลมันกินไปเลยจบแต่ถ้าพวกนั้นจะต้องหาอาหารสดให้มันหน่อยหรือว่าให้พวกอาหารเม็ดมันนะครับแต่จริงๆก็น่าจะยอมกินทองแหละนะเพราะเห็นก็มากินอยู่บางตัวนะแต่ปกติเพราะแต่พวกกินพืชเนี่ยไม่ค่อยได้เพาะพวกกินเนื้อเท่าไหร่นะก็จริงๆก็ไม่น่าอาจจะไม่ต่างกันมากหรอกนะโอเคนะครับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีนะสำหรับคนที่กำลังอนุบาลหรือว่าอยากจะลองเพราะว่า1ccมันก็แพร่หลายไงหาตัวผู้ตัวเมียก็ดูง่ายนะฮะอาจจะอยากลองทำเล่นๆอะไรเงี้ยก็ลองดูได้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ